เอามันเอาครับสวัสดีครับทุกคนครับกินข้าวครับวันนี้กินง่ายๆครับนี่คือหมูปิ้งกินกับข้าวต้มหมูครับคนละถ้วยครับกินกับกระเทียมโทนนะครับอาหารสุขภาพครับมีประโยชน์ต่อร่างกายลดความดันโลหิตสูงอย่างดีเลยครับกระเทียมโทนดองใส่น้ำผึ้งครับอร่อยครับทุกคนครับกินข้าวน้ำกันครับอยากกินยังก็ได้กินครับคือเก่าครับ